สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนออาการเสียของปั๊มลมราคาถูกซุยตู้นะครับตัวนี้ก็วางขายในปัจจุบันนะสามารถที่จะเอามาแอพพลายใช้งานได้ง่ายๆนะครับผมเจอปัญหาก็เลยคิดว่าทุกคนก็อาจจะเจอปัญหาเหมือนผมนะจริงๆก็ใช้งานได้ไม่กี่ครั้งนะมีอาการเสียเบื้องต้นแล้วนะครับเบื้องต้นที่ผมเจอก็คือสปริงมันยุบนะจริงๆมันต้องเด้งกว่านี้อันนี้มันยุบงอเข้ามาเฉยเลยไม่แน่ใจว่ามันโดนความร้อนในรถหรือยังไงนะครับจริงๆสปริงมันต้องยืดยาวกว่านี้นะพอสปริงยุบมาแบบนี้ทำให้บริเวณแจ็คที่เสียบกับที่จุดบุหรี่ตรงเนี้ยมันพังนะครับมันปลายมันไม่เด้งเราก็จำเป็นจะต้องหาอะไหล่เปลี่ยนหรือไม่ก็ต้องซ่อมนะครับอย่างของผมเนี่ยผมแกะใส่ซองไว้เป็นอะไหล่นะวิธีแก้ของผมคือซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับจริงๆตัวนี้เป็นฟิลแบบแท่ง12โวลต์10แอมป์นะครับก็10แอมป์ก็ประมาณ120วัตต์จริงๆตัวเนี้ยหาซื้อได้ง่ายมากแต่ฟิลมันไม่ได้ขาดนะครับตัวปลายของที่เสียบที่จุดบุหรี่ต่างหากที่มันไม่เด้งทำให้มันเข้าไม่ถึงขั้วบวกนะครับผมก็เลยตัดสายเลยจริงๆตัวเนี้ยใช้งานได้ดีแม่นยำมากๆมากกว่าตัวที่ผมรีวิวไปตัวแรกอีกนะครับตัวนี้ผมตั้ง32ก็32เป๊ะเลยทุกล้อเท่ากันลองวัดดูก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับแต่อาการเสียมันมาแล้วเบื้องต้นคิดว่าข้างในก็ยังไม่เสียนะตอนนี้นะผมยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับตัวนี้เป็น Air Compressor นะครับตัวนี้ก็รุ่นตามนี้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับสามารถสั่งซื้อมาใช้งานได้ราคาไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองไม่ถึง500นะราคาถูกมากนะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วก็ทดสอบไปแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแต่เผอิญว่าขั้วไฟมันเสียซะก่อนนะครับวิธีแก้ของผมซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยตัวนี้39บาทนะครับตัวนี้แข็งแรงแน่นดีแล้วก็ด้านในตัวนี้จะมีฟิลด้วยตัวนี้เป็น DIY นะซื้อมาก็จะเห็นแบบนี้เนี่ยครับฟิลแบบนี้ใส่เข้าไปฟิล12โวลต์แล้วก็หมุนขั้วบวกเข้าไปตรงกลางไส้ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นด้านข้างตรงนี้เป็นขั้วลบสายก็จะมี2สีดำตรงนี้เป็นขั้วด้านข้างตรงนี้นะสีดำนะครับคุณก็เอาด้านข้างไปบัดกรีหรือหมุนใส่ด้านข้างคุณตัดสายมาเลยนะตัดสายของตัวเนี้ยคุณเล็งให้ดีเส้นที่เชื่อมอยู่กับด้านข้างตรงเนี้ยก็เอามาหมุนใส่ด้านข้างตัวนี้ก็คือสีดำนะครับย้ำนะด้านข้างตรงนี้เป็นสีดำเอามาหมุนใส่สีดำนะครับเป็นต่อสายแบบพันเกลียวก็ได้บัดกรีก็ได้นะครับแล้วก็ตรงไส้ตรงกลางเนี่ยมันจะเชื่อมกันอยู่แบบนี้นะครับไอตัวแท่งตรงกลางตรงเนี้ยพอรื้อออกมามันจะเป็นเส้นดำๆผมก็ตัดสายจากตรงกลางเอามาเชื่อมกับขั้วตรงกลางเช่นเดียวกันก็คือสีแดงจะเป็นปลายตรงกลางนะครับเอาเส้นนี้ย้ำนะเอาตัวเนี้ยที่มันอยู่แท่งตรงกลางเนี่ยที่สปริงชนอยู่เนี่ยเอามาใส่เป็นสีแดงนะครับเพราะว่าสายไฟที่มากับเครื่องซุยตูตัวเนี้ยจะเป็นสีดำทั้ง2เส้นมันจะแยกไม่ออกก็ให้ดูลักษณะขั้วตรงเนี้ยตรงกลางก็คือสีแดงนะครับผมเชื่อมต่อแล้วเป็นลักษณะนี้เนี่ยก็คือเส้นนี้บางทีมันดูไม่ออกนะดูตรงลอนก็อาจจะแทบแยกไม่ออกเลยเนี่ยตรงลอนเนี่ยลอนตรงนี้คือขั้วบวกนะครับแต่บางทีควรจะทำเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกเราสังเกตจากขั้วเดิมก็ได้นะครับผมซื้อตัวเนี้ยยาวประมาณ1เมตรมาต่อเลยทดสอบแล้วใช้งานได้มีไฟส่องตรงนี้ด้วยนะครับอาการเสียเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณตรงเนี้ยมันเด้งไม่ออกเพราะว่าสปริงมันเสียนะครับหรือไม่ก็ฟิลขาดคุณก็ซื้อฟิลมาเปลี่ยนฟิล12โวลต์10แอมป์12โวลต์10แอมป์นะครับเป็นฟิลแบบแท่งนะของผมมีอะไหล่จากตัวเดิมที่มันยังไม่ขาดตรงเนี้ยก็เอาไว้ใช้งานต่อในครั้งต่อไปเบื้องต้นอาการเสียก็จะมีอยู่เท่านี้ส่วนที่เป็นปลายพวกเนี้ยแน่นดีนะครับใช้งานได้ดีสวมเข้าไปแล้วกดล็อกอย่างเงี้ยถือว่าเยี่ยมมากๆแน่นมากนะครับใช้งานได้ดีโดยรวมปุ่มก็ถือว่าโอเคพวกเนี้ยยังอยู่ทนหมดเลยนะครับใช้งานมาก็น่าจะปี2ปีแล้วถือว่าเยี่ยมนะครับอย่างของผมเนี่ยหลังจากที่ผมเปลี่ยนสายไฟมาเป็นตัวใหม่แล้วที่จุดบุหรี่ตัวผู้ตัวใหม่นะครับก็ลองทดสอบตัวนี้ผมมีที่แปลงไฟบ้านจากไฟบ้าน220โวลต์เป็น12โวลต์10แอมป์อยู่นะครับตัวนี้ก็เท่ารถยนต์เป๊ะเลยนะ12โวลต์10แอมป์ออกไปเป็นที่จุดบุหรี่ตัวนี้ผมก็ทดสอบได้มีไฟโชว์แบบนี้เลยนะครับถือว่าใช้งานได้ลองทดสอบแล้วเนี่ยทุกอย่างปกติสามารถที่จะปรับได้เข้าโหมดได้แล้วก็
สั่งเริ่มใช้งานได้นะครับก็ถือว่าง่ายดีนะครับถ้าในเจอปัญหาแบบผมก็ลองเช็ควิธีนี้ดูแล้วก็ลองเช็คส่วนต่างๆตามขั้นตอนเหล่านี้นะครับตรงนี้ก็โอเคเป็นการซ่อมเบื้องต้นนะท่านใดที่เจอปัญหาอย่างง่ายแบบผมนะครับแต่ถ้าเจอปัญหาว่าปั๊มทำงานแต่ว่าสูบลมไม่ได้คุณก็ต้องมาเช็คตรงนี้ว่ามีลมออกไหมเช็คข้างในนะครับอันนั้นจะยากกว่านี้อีกนะครับเบื้องต้นพวกสายไฟขาดหรือฟิลขาดหรือขั้วที่จุดบุหรี่พังอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนได้มีอะไรเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะท่านใดเจอปัญหาเหมือนผมก็สามารถแก้แบบนี้ได้นะครับหรืออย่าเพิ่งตกใจลองทดสอบทีละส่วนนะครับบางทีอาจจะเป็นปัญหาเหมือนผมที่ตัวนี้พังลองเช็คดูก่อนถ้าเกิดว่าเสียบกับที่จุดบุหรี่แล้วมีไฟแต่ว่าเครื่องไม่ติดลองกดแล้วไม่มีไฟขึ้นโอเคไฟไม่เข้าประมาณนี้พอไฟไม่เข้าก็เริ่มเช็คหัวตัวนี้เช็คฟิลหมุนทดสอบตัวนี้มันหมุนได้ทุกรุ่นถ้าเป็นขั้วแบบเนี้ยจะหมุนปลายได้นี่นะย้ำนะหมุนปลายออกมาเช็คดูได้ฟิลขาดไหมก็ส่องดูว่าพวกเส้นลวดข้างในมันยังอยู่หรือเปล่านะครับหรือถ้ามีมัลติมิเตอร์ก็มาเช็คดูก็ได้นะครับเบื้องต้นราคาไม่แพงนะตัวนี้แต่ก็ซ่อมไม่ต้องซื้อใหม่ก็จะประหยัดกว่าเดิมนะครับก็เอาไอเดียมาให้ชมประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามหรือเจอปัญหาแล้วยังหาไม่เจอก็คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวจะช่วยดูให้นะครับอาจจะวิเคราะห์ช่วยประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ